สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ครูมาสอนต่อนะครับคราวที่แล้วเรื่องคลื่นนะครับหลังจากที่นักเรียนเรียนเกี่ยวกับคลื่นไปนะครับว่ามีคลื่นกลมีคลื่นประเภทตามยาวกับแบบคลื่นตามขวางนะครับมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของคลื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสันคลื่นท้องคลื่น amplitude นะครับหรือความยาวคลื่นนะครับก็จะมีคาบมีความถี่นะครับซึ่งพวกนั้นก็จะมีการคำนวณนะการคำนวณอยู่หนึ่งเรื่องจำได้ไหม v เท่ากับ f lambda นะครับแล้ว f ก็จะเท่ากับ1ส่วนคาบใช่ไหม1ส่วน t นะครับซึ่งสูตรตัวนี้ครูสอนไปเมื่อคราวที่แล้วนะมีตัวอย่างให้ทำด้วยนะครับแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ฝึกทำวันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับสมบัติของคลื่นนะครับมาดูสมบัติของคลื่นกันนะครับสมบัติแรกสมบัติการสะท้อนนะสมบัติการสะท้อนปกตินะถ้าหากคลื่นตัวนี้ครูยกตัวอย่างเป็นคลื่นรังสีนะเป็นคลื่นรังสีแสงกับคลื่นของแสงนะครับแสงเคลื่อนที่มานะครับชนกับตัวกลางมันจะมีตัวกลางอยู่ทั้งหมด3ประเภทตัวนี้คือตัวกลางนะครับตัวกลางก็จะมีตัวกลางทึบแสงโปร่งใสโปร่งแสงนะครับตัวกลางทึบแสงโปร่งแสงโปร่งใสเรียงลำดับถ้าตัวกลางแบบทึบแสงเหมือนตัวนี้เป็นตัวกลางแบบทึบแสงนะครับถ้าทึบแสงก็คือแสงไม่สามารถเคลื่อนที่ทะลุผ่านไปได้แบบนี้นะถ้ามันไม่สามารถทะลุผ่านแบบนี้ได้เพราะมันทึบแสงนะครับมันก็จะเกิดการสะท้อนกับตัวกลางเดิมที่ที่รังสีนั้นมานะสมมติว่ามาจากด้านนี้ตัวนี้คือรังสีตกกระทบรังสีตกกระทบมันก็จะมีเส้นประตรงนี้นะเขาเรียกเส้นปกติรังสีตกกระทบกับเส้นปกติทำมุมเซตากูให้เป็นเซตาหนึ่งนะครับจะกลายเป็นมุมตกกระทบขึ้นมาตัวนี้จะกลายเป็นมุมตกกระทบมุมตกกระทบนะครับจากนั้นรังสีก็จะเกิดการสะท้อนไปในทิศทางเดิมทางที่มันมีมุมเกิดขึ้นระหว่างเส้นปกติเหมือนกันนะลักษณะที่มันเกิดมุมนี้จะครูให้เป็นเซตา2นะครับตัวนี้จะเกิดมุมเกิดขึ้นมุมนั้นมีชื่อว่ามุมสะท้อนตัวนี้มุมสะท้อนรังสีก็เป็นรังสีสะท้อนเหมือนกันรังสีสะท้อนนะครับในที่นี้เซตา1ที่เป็นมุมนะจะเท่ากับเซตา2หรือจะได้มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะครับมันจะทำมุมกี่องศาก็จะเท่ากันสมมติว่าได้30องศามุมตกกระทบ30มุมสะท้อนก็ต้อง30นะครับตัวกลางที่อยู่ด้านบนทางด้านซ้ายมือนะจะเป็นตัวกลางชนิดเดียวกันนะครับเพราะมันไม่สามารถผ่านในตัวกลางทึบแสงสมมติว่าด้านซ้ายเป็นอากาศด้านนี้เป็นตัวกลางทึบแสงนะครับมันไม่สามารถผ่านได้ก็จะสะท้อนไปในอากาศเหมือนเดิมนะครับตัวนี้คือเมื่อเคลื่อนที่ไปกระทบสิ่งกีดขวางแล้วไม่สามารถเคลื่อนที่ทะลุผ่านไปได้เนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับสู่ตัวกลางเดิมนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะมาดูตัวต่อไปนะครับ
เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันมาติดกัน เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่ สมบัติที่สองเป็นสมบัติการหักเหนะตัวนี้เดี๋ยวครูเขียนเป็นเซตาหนึ่งเท่ากับเซตาสองหรือจะได้มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนโอเคนะครับสมบัติที่สองเป็นสมบัติการหักเหนะครับด้านบนเป็นอากาศสมมติครูให้เป็นอากาศเป็นตัวกลางเป็นอากาศนะสองอยู่ซีกสีขาวสีฟ้าคือน้ำนะครับตัวกลางนะครับมันไม่ได้เป็นแบบทึบแสงก็ทะลุผ่านไปได้แต่ว่าลักษณะที่มันทะลุผ่านมันเกิดการหักเหนะครับมีเส้นปกติอยู่ตรงกลางตัวนี้เส้นปกติถ้าสะท้อนก็จะสะท้อนขึ้นแบบนี้ถูกปะแต่พอมันเป็นตัวกลางที่มันไม่ทึบแสงมันก็จะทะลุผ่านไปนะครับแต่มันจะไม่ได้ผ่านมาตรงๆถ้าหากมันจะผ่านตรงๆจะต้องเป็นตัวกลางที่มีความหนาแน่นเท่ากันแต่ทีนี้ความหนาแน่นของตัวกลางมันต่างกันก็เลยเกิดการหักเหเกิดขึ้นทิศของการเคลื่อนที่ก็จะเกิดการเปลี่ยนไปอาจจะมุมหักเข้ามาหรืออาจจะเบ้ออกไปด้านข้างก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของตัวกลางชนิดนั้นนะวันนี้สมบัติข้อที่2การหักเหสมบัติข้อที่3นะครับก็คือการเลี้ยวเบนนะครับคลื่นมันสามารถเกิดการเลี้ยวเบนได้เห็นไหมเวลามาเจอกับตัวกลางแล้วมีช่องผ่านนะครับมันก็สามารถที่จะเลี้ยวเบนไปทางซ้ายไปทางขวานะครับหรือจะไปทางตรงก็ได้นะครับหรือจะไปทางเฉียงก็ได้ถ้าหากเราอยู่ตรงจุดยืนอยู่ตรงจุดด้านซ้ายมือนะคลื่นมันก็สามารถเคลื่อนที่มาอย่างที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้มันก็สามารถได้ยินได้นะสมมติว่าถ้าเป็นคลื่นเสียงนะครับหรือยืนอยู่จุดด้านขวามือนะครับคลื่นเสียงก็มาหาคนที่อยู่ทางด้านขวามือให้เราได้ยินเหมือนกันลักษณะของคลื่นตัวนี้นะก็คือมันจะเคลื่อนที่ผ่านมุมหรือว่าขอบของสิ่งกีดขวางได้นะครับทิศมันก็จะเกิดการอ้อมไปอ้อมมาทำให้อยู่จุดนั้นสามารถได้สัมผัสได้ว่ามีคลื่อนที่ผ่านนะครับอันนี้คือสมบัติการเลี้ยวเบนสมบัติสุดท้ายนะครับการแทรกสอดสมบัติการแทรกสอดของคลื่นนะครับปกติมันจะต้องเกิดจากตัว ตัวแหล่งกำเนิดคลื่น2ชนิดนะเหมือนกับตัวนี้ชนิดที่1มีจุดนี้นะที่คลื่นมันเคลื่อนที่ผ่านไปมีจุดที่1ก็จะเป็นคลื่นออกมาอีกตัวหนึ่งก็จะเคลื่อนออกมาแล้วจะมีจุดที่มันซ้อนทับกันนักเรียนเห็นไหมจุดที่มันซ้อนทับกันครูให้เป็นจุดสีแดงๆจุดนี้นะลักษณะที่มันซ้อนทับกันเขาเรียกว่าการแทรกสอดของคลื่นนะครับลักษณะคลื่นที่มันซ้อนทับกันถ้าหากเป็นคลื่นแบบนี้ลูกคลื่นแบบนี้สมมุติมี2อันมี2ชนิดนี้ถ้ามันซ้อนทับกันมันก็จะทำให้คลื่นนั้นมีเขาเรียกว่าการเสริมคลื่นนะครับมันก็จะทำให้เสียงนั้นมันดังขึ้นนะครับถ้าเป็นคลื่นเสียงนะถ้าหากมันเป็นทิศตรงข้ามล่ะลักษณะคลื่นที่มันเป็นทิศตรงข้ามนะครูยกตัวอย่างตัวนี้โค้งลงตัวนี้โค้งขึ้นแล้วโค้งลงโค้งขึ้นคลื่น2เส้นนี้มันก็จะมาคล้ายๆหักล้างกันนะครับคลื่นจะหักล้างกันทำให้เสียงมันถ้าเป็นคลื่นเสียงก็จะไม่ได้ยินนะครับมันจะทำให้เสียงนั้นเบาลงเมื่อคลื่น2ขบวนนะครับหรือว่า2อันเนี่ยเคลื่อนที่มาพบกันบนตัวกลางเดียวกันจะเกิดการรวมกันหรือเกิดการแทรกสอดกันนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวงานนะครับครูให้นักเรียนสรุปสมบัติของคลื่นสรุปใส่ในสมุดนักเรียนนะครับแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับสมบัติทั้ง4อย่างนี่แหละถ่ายรูปแล้วก็ส่งใต้โพสต์พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยตัวนี้ครูเก็บคะแนนนะครับ10 คะแนนโอเคเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ